ริญทรัพย์นะครับอยู่ที่รถเกียวแต่งซิ่งแต่งสวยเลททั้งคัน260แรงม้าครับ12-23ปาก3 เมตรอุ้ม2 ตันครึ่งสมบูรณ์พัฒนาเก็บตกวิ่งสุดท้ายครับก่อนที่จะกลับบ้านวันนี้แล้วก็อาจจะเดินทางกลับกำแพงเพชรอีกสัก10 วันครับนะวิดีโอนี้จะวิ่งตามนะวิ่งตามคุณเยอะครับขนาดเปียกก็ยังมีฝุ่นครับนะวิ่งตามเขาไม่ตรงเลยเดินตามก็พอครับนะเอาอยู่หมัดเกิน5 นาทีเรียบร้อยแน่ครับมีเจ้าเว้นมีฟันเป็นพันเลยนะได้500ครับนะดูครับมีม้าอยู่260 ตัวครับเรียบร้อยตามไปอีกช่องหนึ่งครับนะเกิน2 นาทีครับเร็วมากโอ้ยันมาเต็มอุ้มแล้วนะอันนี้พอดีครับนะ2 ตันครึ่งครับพอดีเลยเกี่ยวหลายไร่อยู่นะโอ้เหลือ2 รอบครับจบวิดีโอที่นี้ผมต้องขอตัวกลับบ้านนะครับนะก็หิวแล้ว0869368159ครับสมบูรณ์พัฒนาซื้อมา3 ปีไม่ใช่เกี่ยวไปประมาณ10,000 ไร่แล้วครับนะเดี๋ยวกลับไปลุยที่กำแพงเพชรต่อครับนะเรียบร้อย5 นาทีเป็นแล้ว1 ไร่ 2 ไร่ 3 ไร่ 4 ไร่ 5 ไร่
ได้40 นาทีครับเดี๋ยวฟางทิ้งหน่อยปั่นครับปั่นเรียบร้อยครับเข้าไปเดินครับไม่ไหวน้องหิวน้ำจัดหาน้ำกินก่อนขออนุญาตดื่มน้ำปัสสาวะครับวิดีโอด้วยว่าคลิปนี้ให้เสียงภาษาไทยโดยชาติเจริญทรัพย์จบด้วยสมบูรณ์พัฒนาครับแต่งซิ่งแต่งสวยเลยทั้งคันสนใจสอบถามได้ครับหรือเข้าไปดู YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ครับ Excavator ตัดทรัคครับหรือว่าพี่น้องอยากดูการเดินนะหรือการถ่ายข้าวใช้ระบบท่อเดินครับนะไปขอเจ้าของนาดื่มน้ำว่าน้ำลายขมนะครับตอนนี้เล่นไปวันนี้80 10ประมาณ20บ้างเห็นแล้วครับโอ้ขอดื่มน้ำครับโอ้ร้อนจัดรัดคอดูคุณแตนนะครับโอ้นี่ครับเตรียมใส่คุณแตนร้อนครับโอ้มีร่มหน่อยไม่เกิน5 นาทีครับเสร็จนี่ครับโอ้โจการช่างเมื่อกี้ติดลมครับเสียดายมากหมุนให้หน่อยโอ้เหนื่อยน้องเมื่อยมีโทรศัพท์ดังครับรับสายครับโดดังกระหึ่มเลยเดี๋ยวเสร็จก็จะเอาขึ้นเทรลเลอร์ครับนะรถเกี่ยวก็จะสมบูรณ์จะมีตู้ A นะครับแล้วก็ไม่มีตู้ A สั่งได้เหมือนกัน
อ่ะเรียบร้อยครับรถก็รอเอาสายตรงมารับนะหลบเขาหน่อยเดี๋ยวก็จะพับตู้ครับนะฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ